ดนตรีสำหรับผมอะครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมแบบพ้นจากความจำเจในชีวิตประจำวันของผมเองที่เหมือนว่าบางทีผมอาจจะรู้ตัวว่าผมอาจจะต้องทำงานทุกวันหรือว่าอาจจะต้องทำเพื่อเงินหรือต้องทำอะไรแต่คือพอผมได้เล่นดนตรีผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำเพื่อเงินคือเราไม่ได้ทำเพื่อให้คนอื่นมีความสุขหรือว่าทำให้อะไรคือเราทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างเดียวเลยตอนนี้ผมเท่าที่ผมคิดอะผมว่ามันคือความรู้สึกดีของผมเองนะมันคือชีวิตเราเนี่ยเรียนใช่ไหมครับแล้วก็ทำงานแล้วก็เราก็อยากจะมีอะไรที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกดีด้วยกับโลกใบนี้ผมว่าเล่นดนตรีมันก็สนุกดีเล่นดนตรีแล้วมีคนดูเล่นดนตรีแล้วเราอาจสักวันนึงอาจจะดังหรือไม่ดังก็ได้แต่ผมมีความรู้สึกว่าเล่นดนตรีแล้วเป็นตัวผมเองอะไรอย่างเงี้ยครับเราได้โชว์อะฮะอย่างส่วนผมก็คือผมเป็นมือกลองผมก็รู้สึกสนุกไปกับมันในการตีกลองนั่นแหละคือทุกคนทำวงดนตรีก็คืออยากเล่นสดอยู่แล้วผมเชื่อว่าอย่างนั้นคือทุกคนถ้าเกิดได้เล่นสดก็คือมีความสุขหมดทุกคนทุกวันคนเรามันก็อยู่แบบเหมือนกินนอนทำงานอะไรเงี้ยมันเหมือนกันหมดเงี้ยแล้วได้ทำอะไรที่มันแบบอาจจะไม่ใช่ว่าต่างจากชาวบ้านหรอกแต่คือแบบถ้าเราได้แบบทำอะไรที่เหมือนเป็นตัวของตัวเองจริงๆเงี้ยเราก็อยากจะทำให้มันสุดไปเลยสะใจไว้ก่อนนะคืออย่างเวลาที่มันอยู่ในห่วงหนึ่งของอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าโคตรจะไม่มีใครโคตรจะไม่มีทางออกอะไรอย่างนี้แต่พอมาวันนึงเราได้ฟังดนตรีหรือฟังวงสักวงนึงที่เราชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่ข้างๆเราเพลงดนตรีของเขามันช่วยเราได้อะไรอย่างนี้คือจริงๆถ้าเกิดว่าดนตรีของเรามันจะไปถึงจุดนั้นได้มันก็คงเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน